Going Mary จากหนังเรื่อง One Piece ค่ะไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมารีวิวของเล่นใหม่กันนะคะที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นค่ะแล้วไปดูกันเลยนะคะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงค่ะไปดูกันเลยค่ะรู้สึกว่าวันนี้พัสดุจะมาเยอะปกติไม่เป็นไรค่ะอยากรู้ไหมคะว่ามันคืออะไรแช่แดงนี่เลยค่ะจะเป็นส่วนประกอบของเรือ Going Mary นะคะจากในการ์ตูนเรื่อง One Piece ค่ะตัวละครนะคะก็ประกอบไปด้วย6ตัวด้วยกันนะคะก็จะมีตามรูปภาพนี้เลยค่ะถ้าหาซื้อที่ไทยนะคะก็หาซื้อได้ที่โรบินสันนะคะโรบินสันตรงร้านขายของเล่นค่ะแต่เมื่อวันอาทิตย์นะคะที่ไปดูมาเนี่ยเจอลดราคา 50% ด้วยนะคะแต่เป็นเรือไม่ใช่ Going Mary นะคะจะเป็นแบบอื่นนะคะราคาขึ้นตัวด้วย 2,200 บาทค่ะแต่อันนี้นะคะที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะราคาถ้าตีไทยนะประมาณ 1,200 บาทนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูต้นฉบับเรือกันเลยนะคะส่วนประกอบข้างในนะคะประกอบด้วยกัน5 ชั่วโมงค่ะถือว่ายากมากๆเลยนะคะในการต่อจะมีส่วนประกอบชิ้นเล็กชิ้นน้อยมากโอเคถ้าไม่เชื่อนะคะว่าซื้อจากญี่ปุ่นนะคะแต่ถ้าซื้อที่ไทยนะคะจะมีป้ายราคาติดไว้นะคะและเขียนข้างหลังว่าโรบินสันทอยค่ะนี่นะคะด้านก็ไม่มีอะไรมากนะคะแต่ด้านในเนี่ยตอนนี้ประกอบหมดแล้วนะคะก็จะเหลือสติกเกอร์นะคะเป็นแทททูนะคะไว้ติดถ้าจะติดมันไม่ใช่สติกเกอร์ธรรมดานะคะเวลาถ้าจะติดแบบใบเรือตรงนี้นะคะก็ต้องนำน้ำมาจุ่มก่อนนะคะจะได้ติดได้สะดวกมากเลยนะคะแล้วก็มีสติกเกอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะคะเอาไว้แปะอะไรก็ได้ข้างหลังนี่นะคะคือแทททูเดี๋ยวไปดูเรือกันเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะชื้อโต๊ะเราก็รกมากเลยนะคะนี่นะคะจะเป็นเรือของ Going Mary นะคะจากละครเรื่อง One Piece นะคะจากเมื่อกี้นะคะเห็นตัวการ์ตูน One Piece เนี่ยนั่งอยู่บนหัวเรือนะคะไม่มีสีสันเลยโหไม่เป็นไรนะคะก็ใช้ระยะเวลาในการทำนะคะ5 ชั่วโมงมันเห็นไกลๆเนี่ยมันเหมือนแบบต่อง่ายมากแต่พอเอาจริงๆอะไหนจะสมอก็ทำยากอยู่นะคะนี่สมอก็จะเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยนะคะก็กล้องมันใหญ่เนาะเข้าไปไม่ค่อยเห็นหน่อยโอ้ไม่ใช่แล้วอันนี้ก็จะเป็นปืนใหญ่นะคะและด้ามแหลมๆนั่นเป็นดาบแต่จริงๆด้านในมันมีส่วนประกอบเยอะมากดูด้านข้างก็เขามีที่รองมาให้ด้วยนะเดี๋ยววันนี้ให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะและอย่าลืมติดตามตรงนี้ด้วยนะคะแล้วค่อยไปดูตอนใหม่นะคะสำหรับ Going Mary ของ One Piece ค่ะถ้ามีส่วนประกอบใหม่นะคะก็ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะว่ามีแบบไหนบ้างแล้วอย่างอื่นนะคะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวของอย่างอื่นด้วยนะคะที่ซื้อมาจากหลายประเทศเหมือนกันก็มีแต่ประเทศญี่ปุ่นนี่แหละอันนี้นะแล้วก็มีซื้อมาจากงานหนังสือด้วยนะคะถ้าใครอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะดูกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้